สวัสดีครับนี่วันกันชัยโฉมใหม่นะฮะอันนี้เป็น EP 1แล้วเพราะว่า EP 0นั้นเป็นโอ๊ตปราโมชหลายคนก็ชื่นชอบนะเพราะว่าวันนั้นโอ๊ตเนี่ยเข้าไปนั่งคุยในรายการโหนกระแสเลยนะครับแต่ทีเนี้ยบอกตรงเลยคือถามว่าทำไมถึงต้องมาทำวันกันชัยซึ่งเป็นแบบเป็นทอล์กนะฮะมันรู้สึกตัวเองลำบากอะเวลาแบบทำคนเดียวไปไหนมาไหนคนเดียวทำนู่นนี่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างไม่รู้คนจะเบื่อว่าดูแล้วกูไม่อยากรู้เรื่องมึงเลยต้องมาดูมึงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็โอเคก็เลยมองว่าถ้างั้นเนี่ยก็เราก็จะคุยกับทางทั้งนักแสดงศิลปินต่างๆนานาวันนี้แขกรับเชิญคนแรกต้องบอกแบบนี้ถ้าจะเกิดจะพูดเนี่ยนะนักแสดงวัยรุ่นชายนะเอาวัยรุ่นชายในเมืองไทยย้ำว่าในเมืองไทยนะเอาที่แบบว่าเป็นแบบโดนจริงๆดังจริงๆตอนนี้เนี่ยนะครับที่ร่วมมีกระแสดังๆนะฮะมีประมาณสัก 6-7 คนนะลองไล่ดูเลยนะไบรท์วินบิลกินพีพีมิวและกรับถามน้องกรับบอกกรับคุยกับพี่หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็บอกได้เลยครับพี่เขาน่ารักมากนะเขาก็แบบตอนนี้งานเขาก็เยอะเขาก็สละเวลาให้น่ารักจริงก็เลยนัดกันแต่ขออนุญาตครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอมาแอบสัมภาษณ์นิดนึงได้ครับถือว่าเป็นแขกคนแรกของวันกันชัยทอล์กดีมากนะครับ มีการเตรียมตัวมาไหมถ้าเตรียมตัวเมื่อวานผมแอบไปนั่งดูวันกันชัยทอล์ก EP 0มาครับผมเป็นพี่โอ๊ตปราโมชแล้วก็เห็นแบบเป็นรายการทอล์กปกติทั่วไปนี่แหละครับแต่ว่าสิ่งที่เราตื่นเต้นก็คือเราไม่รู้คำถามครับผมว่าพี่หนุ่มเนี่ยจะถามอะไรเราบ้างครับผมเราก็ต้องไปลองลุ้นกันข้างหน้าครับโอเคตอนนี้พี่หนุ่มพร้อมแล้วนะครับได้ครับผมก็พร้อมนะครับโอเคครับเชิญเลยครับได้ครับไปเลยครับตื่นเต้นสวัสดีครับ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 วันนี้ครับตามสัญญานะครับพูดคุยกับกราฟกำเนิดพลอยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หนุ่มผลเสียแซงมากเลยนะพยายามที่จะบอกอยู่ตลอดเวลาให้คุณรู้เนี่ยกราฟนี่ลูกกราฟตลอดได้ยินไหมเคยได้ยินไหมได้ยินครับผมมีแบบโอ้โหพี่แฟนคลับหรือว่าแบบพี่ผู้จัดการส่งมาให้เยอะมากเลยเชื่อไหมเพราะพอพี่พูดแบบว่ากราฟกำเนิดพลอยนะ1นี่คือพี่ชายมายูใช่ไหมกลายเป็นพี่ชายแล้ว2มีผู้หญิงเนี่ยติดต่อมาหาพี่เยอะมากคือไม่ได้ชอบพี่นะบอกอยากเป็นลูกสะใภ้จริงๆพี่ FC ใช่ไหมครับพี่ใช่แบบหลายคนที่แบบเป็นแฟนของแฟนคลับของกราฟนะครับกราฟวันนั้นเราคุยกันในโหนกระแสครับผมคือก็คุยกันยาวเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันจะดูเป็นเรื่องของงานการเรื่องของการเข้าวงการหลังจากวันนั้นเป็นยังไงบ้างชีวิตเปลี่ยนไหมหลังจากวันนั้นเราก็ทำงานครับเราก็ทำงานมาเรื่อยๆเนี่ยแหละครับปกติแต่ว่าก็จะมีพวกของเรื่องละครอะไรพวกนี้เข้ามาเยอะขึ้นครับเราก็จะต้องทำงานกับตามกองถ่ายที่เป็นละครมากเยอะมากขึ้นด้วยครับตอนนั้นเปิดไปถ้าพี่จำได้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคือ1พี่แกงถามว่ามีตอนนี้มี2เรื่องใช่ไหมใช่ไหมมันถูกเปิดเผยมาตามที่บอกแล้วถูกไหมฮะใช่ครับก็คือ1ก็คือเล่นกับคุณเจนนี่ใช่ครับเรื่องมัดหัวใจใหญ่ซุปตาครับผมส่วนเล่นเป็นช่างแต่งหน้าด้วยใช่ไหมใช่ครับเรื่องนี้เป็นช่างแต่งหน้าครับผมก็ยากไหมยากครับยากเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่จริงๆมันก็อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยแหละครับกับการแต่งหน้าหรือว่าอะไรอย่างนี้เราก็แบบเห็นพี่ๆช่างแต่งหน้าเขาทุกวันแต่ว่าตอนแรกเราอาจจะยังไม่ได้แบบมาสนใจเรื่องนี้เท่าไหร่เพราะว่าเรายังไม่ได้มีแบบพื้นฐานเรื่องพวกนี้แต่ว่าพอเราจะต้องมาทำงานในจุดนี้ที่แบบจะต้องเล่นเป็นช่างแต่งหน้าแล้วเราต้องเรียนแต่งหน้าไหมเรียนครับเราต้องไปเรียนเพิ่มเลยครับผมแสดงว่าตอนนี้คือกราฟพอจะแต่งหน้าเจนนี่ก็ต้องจับอย่างนี้ต้องจับใช่เวลาคนที่เป็นช่างแต่งหน้าที่เขามีความโปรเฟชชั่นอลเนี่ยเขาจะต้องมีจริตในการแต่งหน้าหรือว่าท่าทางในการแต่งหน้าเขาเนี่ยจะต้องแบบมีความแบบคล่องแคล่วไม่ดูแบบเงอะอะไรอย่างเงี้ยครับคือแสดงว่าในเรื่องเนี่ยไปแต่งหน้าให้กับเจนนี่เขาใช่แล้วผมหลงรักเขาหรอ
คือในเรื่องพี่เจนนี่เขาจะเป็นซูเปอร์สตาร์ครับผมเป็นซูเปอร์สตาร์ของประเทศคือแบบมีชื่อเสียงดังมากและเราเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายที่ได้มาอาศัยอยู่ในบ้านของพี่เจนนี่ตั้งแต่เด็กๆครับผมเนื่องจากคุณแม่เสียแล้วคุณพ่อก็หนีไปเราก็เลยมาอยู่กับคุณป้าที่เป็นหัวหน้าคนใช้ของในบ้านนี่เราไม่ได้สปอยใช่ไหมแค่เล่าสตอรี่ให้ฟังครับผมนี่ไม่ได้สปอยนะคือสตอรี่มันเป็นแบบนี้ใช่ครับผมแล้วตอนเด็กๆเนี่ยเราอยู่กับคุณแม่แล้วคุณแม่เปิดเป็นร้านเสริมสวยครับทำให้เราแบบมีสกิลการแต่งหน้าหรือว่าสกิลการสระผมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วพอเราได้ไปอยู่บ้านคุณวาปีซึ่งเป็นแม่ของตัวพี่เจนนี่เราก็ได้แบบมีโอกาสได้ลองโชว์ฝีมือในการสระผมหรืออะไรแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมทำให้แบบทางบ้านพี่เจนนี่เขารู้สึกว่าเอ็นดูเราแล้วก็อยากจะสนับสนุนเราในเรื่องของการแต่งหน้าเขาก็เลยสนับสนุนเราจนสุดท้ายเราก็ได้ผันตัวการมาเป็นช่างแต่งหน้าอันดับต้นๆของประเทศที่เป็นช่างประจำตัวของพี่เจนนี่ที่เป็นซูเปอร์สตาร์แล้วก็มีเรื่องราวไปอาจจะไม่รู้นะนี่เป็นหลงรักเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนี่รอติดตามกันไปดูเองไปดูเองนะตัดสินใจนานนะกว่าจะเล่นเรื่องไม่นานครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกด้วยที่เป็นละครที่เราอยากจะมีโอกาสได้ลองทำอยู่แล้วด้วยตัวบทเนี่ยมันค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆและคาแรคเตอร์รูปร่างหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยของตัวกัจจังซึ่งเป็นพระเอกในเรื่องเนี่ยชื่อกัจจังครับผมค่อนข้างจะตรงกับตัวเราด้วยในหลายๆเรื่องเราก็เลยน่าสนใจดีครับกับบทนี้โอเคเรื่องนั้นเรียบร้อยจบอีกหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้กำลังเป็นข่าวกันโอ้โหผมคือพี่เนี่ยเห็นแบบเปิดโทรศัพท์ก็จะขึ้นตลอดเลยว่าขึ้นชื่อกราฟคนแรกเลยก็คือดวงใจเทวพรหมใช่ครับผมตกลงเล่นไหมก็ถ้าประกาศขนาดนี้แล้วก็น่าจะเล่นแล้วก็น่าจะเล่นนะเล่นครับเล่นบอกได้ไหมใครจะมาเล่นคู่กับเราโอ้เรื่องของตัวนางเอกอันนี้ยังไม่แน่ใจครับยังตอบไม่ได้เดี๋ยวให้ทางช่องเขาบอกเองแต่เราอ่ะเล่นเป็น1ในนั้นละน่าจะเป็น1ใน5คือผู้จัดก็ต้องมี5คนถูกต้องครับถูกไหมฮะก็จะมีน้องจ๋าจุศินีมีพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์มีพี่คิงนะมีพี่แหม่มทิติมากับอีกจำไม่ได้ขอโทษเล่นกับใครของเป็นพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ครับเจ้าเดิมเลยที่เคยเล่นกับเขาถูกต้องครับผมก็คือเรื่องสิงห์ตอนนั้นใช่ครับตอนนั้นที่เราไปแคสเรื่องสิงห์นะครับเราไปแคสเป็นบทตัวของพี่ติ๊กเจษฎาพรตอนเด็กครับใช่แล้วตอนนั้นคนที่แคสเราก็จะเป็นพี่แดงธัญญาครับเป็นคนแคสเราเพื่อที่จะเลือกเข้าไปแล้วสุดท้ายพี่แดงเขาก็เลือกเราในตอนมาเฟียเรื่องมังกรตอนสิงห์แล้วหลังจากนั้นเราก็มีโอกาสได้กลับมาที่ช่อง3ครับผมแล้วพอเขามีโปรเจกต์เป็นเรื่องดวงใจเทวพรหมเขาก็เปิดเหมือนกับหาพระเอกคนใหม่ๆเข้ามาที่จะมารับบทในตรงนี้ด้วยเราก็เลยลองไปแคสดูแต่ทีนี้เราก็มีโอกาสได้เจอกับพี่ๆผู้จัดหลายๆคนเลยครับที่วันนั้นเขาไปนั่งแคสอย่าเรียกพี่ดีกว่าเรียกลุงป้าน้าอาเขาผู้จัดทั้งนั้นเนี่ยดูดิอย่างป้าแจ๋วเนี่ยโอ้โหอย่าไปเรียกเขาพี่ได้ครับลุงลุงป้าอย่างครับอย่างคุณจ๋ายุศินีนี่มองเผินๆนี่ดูเด็กๆแล้วขอเรียกน้าไปน้าจ๋าน้าจ๋าน้าแดงหรือว่าหลายๆคนนะครับที่ผมมีโอกาสได้เจอในวันนั้นแล้วเหมือนกับว่าป้าแดงเขาจำเราได้ป้าแดงกลายเป็นป้าแดงซะแล้วนะครับไม่เป็นไรอยากพูดอะไรพูดเถอะพี่พูดเล่นนั่นแหละครับก็พอพี่แดงเขาได้เห็นเราแล้วเขาจำได้ว่าเราเคยมีโอกาสได้ไปเล่นเป็นตัวประกอบในเรื่องมาเฟียเรื่องมังกรที่พี่เขาเคยทำอยากใช้ตัวประกอบเรียกว่าวันนั้นเราไปเหมือนกับรับเชิญเป็นนักแสดงรับเชิญใช่ไหมครับผมใช่ครับก็จำได้เขาก็เลยเห็นว่าน้องคนนี้ก็พอเล่นได้ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าคาแรคเตอร์หลายๆอย่างค่อนข้างตรงด้วยครับพี่เขาก็เลยเลือกผมมีเรื่องอื่นอีกไหมเห็นบอกคิวยาวต่อไปเรื่อยเลยตอนนี้ก็มีเมื่อวานเลยครับผมอันนี้ได้ใช่ไหมครับได้ใช่ไหมครับผมก็เป็นโปรเจกต์ครับผมของทางช่อง3ครับทำกับM Pictures ครับเป็นพี่ยอดกับใช่ครับเป็นพี่ยอดเป็น Executive Producer ครับผมแต่ว่าพี่ตุ๋ยจะเป็นผู้กำกับเล่นกับป้าแอนพี่แอนขอโทษนะแอนพี่ไม่ได้ตั้งใจพี่แอนครับเล่นกับพี่แอนทองผสมครับผมเล่นกับพี่แอนเป็นไงน่ารักไหมพี่แอนน่ารักครับพี่แอนเขาแบบมีความแบบเป็นมืออาชีพสูงมากแบบคือพี่เขารู้ว่ารู้วิธีว่าจะทำไงให้เราไม่เกรงเวลาอยู่กับพี่เขาเพราะว่าเราเคยร่วมงานกับพี่เขาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าเรายังมีแบบความแบบเกรงพี่ถามยังหนักใจไหมคือพอเข้ามาเนี่ยละครก็เล่นกับเจนนี่ถูกไหมฮะหนังก็เล่นกับแอนเนี่ยโอ้โหมัน
เบอร์ใหญ่นะใช่เขาแบบเป็นตัวแม่ใช่ครับรู้สึกยังไงบ้างก็รู้สึกตื่นเต้นครับตอนรู้ครั้งแรกที่ว่าจะต้องเล่นกับพี่ๆ2คนนี้ก็คือตื่นเต้นมากเพราะว่าเราก็เห็นผลงานพี่ๆเขามาแบบหลายๆเรื่องแล้วแต่ละเรื่องก็คือแบบพี่ๆเขาทำกันออกมาได้แบบสุดยอดมากแล้วก็รู้สึกว่าเขาสอนไหมสอนครับสอนหลายเรื่องเลยครับอย่างพี่เจนนี่ตอนเวิร์กช็อปคือแบบสอนเราเยอะมากทั้งเรื่องของการแสดงหรือว่าการทำความเข้าใจบททำความเข้าใจคาแรคเตอร์อย่างนี้คือแบบพี่เจนนี่เขาสอนเราเกือบทุกอย่างครับก็ถือว่าโชคดีมากเลยได้เล่นกับ2คนนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากครับเพราะว่าพี่เขาก็แบบมีประสบการณ์แล้วก็มีความสามารถกันทั้ง2คนอยู่แล้วโอเคอ่ะนั่นคือเรื่องงานนี่คือเกริ่นเรื่องงานให้ฟังก่อนแต่ทีเนี้ยขอคุยเรื่องส่วนตัวบ้างได้ครับชีวิตเป็นยังไงคือตอนนี้เห็นบอกว่าเราเองเหนื่อยมากเลยทำงานใช่ครับช่วงนี้ก็ทำงานเกือบทุกวันครับและอาซาอยู่กับคุณแม่ครับอาซาเป็นแมวนะใช่ครับเป็นน้องแมวของผมเองครับจริงๆก็นั่นแหละครับเราก็ทำงานทุกๆวันแล้วก็น้องอาซาก็คุณแม่ก็มาดูให้ที่คอนโดครับกับแม่แหละครับเจอไหมกับแม่เจอครับผมแต่คุณแม่จะอยู่อีกบ้านนึงถูกไหมฮะใช่ครับคุณแม่จะอยู่ที่บ้านจริงๆครับผมแต่ว่าผมมาอยู่คอนโดกับน้องอาซาครับสิ่งที่พี่อยากถามมากเลยคือพี่ไปได้ยินมาบอกว่ากราฟเนี่ยเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะแบบมัธยัสถ์มากก็ใส่กางเกงเนี่ยก็จะใส่กางเกงตัวเดิมไปไหนมาไหนก็จะใส่แต่ตัวเดิมแม่เนี่ยเอาชุดมาวางให้ใส่ ก็ไม่ใส่เสื้อก็จะใส่แต่เสื้อตัวเดิมๆครับยิ่งรองเท้านี่คือไม่พังไม่เปลี่ยนก็จะใช้อย่างนั้นน่ะทำไมอ่ะคือมันไม่เชิงว่าเป็นคนมัธยัสถ์หรอกครับมันแค่รู้สึกว่าของมันยังใช้ได้อยู่แล้วมันก็เรารู้สึกใส่แล้วมันมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าโอเคใส่สบายแล้วก็เลือกที่จะใส่อย่างนั้นมาตลอดต้องย้อนกลับไปก่อนว่าผมเป็นคนที่แบบถ้าเกิดเจออะไรที่แบบดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยผมจะไม่ค่อยเปลี่ยนคือเป็นหนีมาตั้งแต่เด็กเลยครับตั้งแต่เด็กเลยครับรองเท้านี่ใส่อะไรมานี่ใส่แตะไม่แต่ว่าเขาก็จะมีรองเท้าที่ครับจะต้องใส่อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมใช่ครับเก่งของจริงๆรองเท้าคู่นี้ก็ใส่มาไปที่ไหนก็จะใส่แต่คู่นี้ครับผมจนแบบใส่ไปได้สักในระยะหนึ่งจนแบบถ้าเป็นแต่ก่อนนะถ้าเป็นแต่ก่อนเราจะใส่คู่เดิมจนแบบจนพังแล้วค่อยเปลี่ยนแต่ว่าพอมาเป็นช่วงเนี้ยพอเรามีพี่ๆแฟนคลับซื้อให้อย่างเงี้ยเราก็อยากจะพยายามใส่ให้ครบทุกคู่เพื่อพี่ๆแบบพี่ๆแฟนคลับเขาจะได้เห็นว่าเขาซื้อมาแล้วเราได้ใช้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดถามจริงๆแล้วก็เป็นคนแบบที่พี่หนุ่มบอกเลยครับเราก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแล้วครับไม่ค่อยเปลี่ยนก็คือใช้นี่ก็ใช้อย่างนี้ใช้นี่กินก็จะกินเดิมอยู่อย่างนี้นะอย่างเมื่อเช้านี้ก็เพิ่งกินกะเพรามากะเพราก็เป็นเมนูที่ผมสามารถกินได้เกือบทุกมื้อเลยก็จะกินทุกวันก็กินได้กินเดิมไม่เปลี่ยนอะไรเงี้ยใช่ครับเป็นเด็กผู้ชายที่ชอบรถไหมชอบรถไหมไม่ค่อยสนใจเรื่องรถเท่าไหร่ครับไม่ค่อยสนใจแน่ใจเหรอก็แน่ใจนะไม่สนใจเรื่องรถไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยสนใจเรื่องแต่ได้ข่าวว่าเมื่อวานไปจะพยายามไปเปิดรถใครก็ดูว่ามันรถคืออยากรู้ว่ามันสวยนั่นอะไรอันนั้นผมคือมันเป็นรถที่มันดูแต่พี่รู้ลึกไหมรู้ลึกครับอันนี้ตกใจนะตกใจนะถามคุณแม่มาเหรอครับบอกไม่ได้ใช่ไหมครับข้อมูลของพี่ใช่เพราะว่าวันนั้นมันเป็นรถที่จอดอยู่ที่ใต้คอนโดแล้วครับแล้วเป็นรถที่ทรงเหมือนกับรถสปอร์ตคลาสสิกแต่ก่อนนะครับที่แบบรถซิ่งรถเกียร์ปุกเนี่ยครับแล้วเขาเอาผ้าคลุมไว้แล้วคลุมทั้งคันเลยแล้วพอเราเห็นเราก็อุ๊ยมันรถยี่ห้ออะไรมันอยากรู้ครับผมแล้วก็จะไปเปิดดูครับแล้วแม่บอกว่าอย่าไปเปิดเลยไม่ดีเดี๋ยวเขาแบบเห็นเดี๋ยวอะไรอย่างนี้เกิดรถก็เป็นอะไรขึ้นมาแล้วต้องเครื่องมันจับได้อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเราไปเปิดหรือเปล่าถึงแค่เราแค่อยากจะดูเท่านั้นเองใช่เดี๋ยวกลายเป็นแบบผู้ร้ายกลายเป็นผู้ต้องหาอะไรนะแต่เห็นบอกว่าไม่ใช่แค่กราฟนะคือทั้งครอบครัวแต่คุณพ่อคุณแม่พี่สาวเนี่ยก็เป็นคนนิสัยอย่างนี้เหมือนกันใช่ใช้อะไรก็จะเหมือนเดิมคือเป็นคนแบบคือไม่ใช่คนขี้เหนียวนะเดี๋ยวหลายคนเขาคิดไม่ใช่เขามีแต่เขารู้สึกว่ามันยังไม่เสียใช่ครับยังไม่เสียก็ใช้ไปก่อนได้เอาไว้เสียเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนอย่างเงี้ยบางคนอาจจะว่าฉันมีทีวีก็มีรุ่นใหม่ออกมาฉันอยากจะซื้อรุ่นใหม่ถามว่ามีเงินซื้อไหมมีแต่ไม่เป็นไรก็ดูไปก่อนใช่ครับตู้เย็นอันนี้มันยังใช้อยู่ก็ใช้ไปรองเท้าคู่นี้มันยังไม่พังก็ใช้ไปที่บ้านจะเป็นแบบนี้คือถูกปลูกฝังมาแบบนี้ใช่ครับเขาจะประมาณว่าให้ใช้ของให้แบบเกิดประโยชน์มากที่สุดก่อนแล้วค่อยแบบเปลี่ยนหรือว่าถ้า
ถ้ามีอะไรที่มันพลักที่มันพังเนี่ยครับผมที่บ้านผมจะเน้นเป็นการซ่อมมากกว่าการเปลี่ยนครับผมเป็นบอกรักอาซามากเลยรักมากครับรักมากที่สุดในเรียกได้ว่าแทบจะในชีวิตแล้วครับตอนนี้